เค สวัสดีครับ ก็เป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นปีใหม่ในปี 2024 นะครับ ก็ไม่ได้เจอทุกคนนานเลย ผมไม่ได้อัพคลิปในอาทิตย์แรกเนาะ เพราะว่านั่นแหละครับ เพราะว่าผมพลาดเองเนาะ ถือว่าเป็นความผิดพลาดของผม เพราะฉะนั้นเนื่องจากความผิดพลาดตรงนี้เนี่ย ผมก็เลยอยากจะนำมาพูดคุยเป็นท็อปิกของวันนี้พอดีเลย เรื่องของความผิดพลาด ความล้มเหลว หรือว่า failure นั่นเอง หลายๆคนมองว่าเรื่องของความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมาก มันคือตราบาปอย่างหนึ่งเลยที่ถ้าหากเราได้รับมันมาแล้ว เราทำอะไรผิดพลาด มันจะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่เก่ง เรานั้นน่าอับอายต่อหน้าผู้อื่น เรานั้นสู้กับใครไม่ได้เลย แล้วเราก็ไม่สมควรที่จะมีที่ยืนในจุดที่เรามองว่าเราเคยอยู่มาก่อน นี่แหละคือความน่ากลัวของความล้มเหลว แล้วมันน่ากลัวจริงๆนะ หลายคนมองว่าเราสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวได้ ซึ่งมันคือความจริง แต่ว่าณตอนนั้นอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันทรมานมากเลยนะ กับการที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวอ่ะ แต่ครับความจริงอย่างหนึ่งก็คือ เราจะสามารถก้าวข้ามมันได้ ก็ต่อเมื่อเราเรียนรู้ที่จะยอมรับมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมจะนำมาแชร์กัน ผมอยากจะมาแชร์เรื่องของความล้มเหลว ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีโอกาสได้อ่านบทความหนึ่งซึ่งเขาขยายความเรื่องของความล้มเหลวออกมาได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์เท่านั้น มันไม่ใช่ตาบาปอะไรที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะ มันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์นะช่วงเวลาหนึ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างที่เรากำลังทำกิจกรรม หรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่างที่เป็นความฝันหรือว่าเป้าหมายของเรา แล้วไอ้ความล้มเหลวตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางระหว่างความคาดหวังกับความเป็นจริง นี่คือสิ่งที่เราคาดหวังครับ มันจะอยู่สูงประมาณนี้เกือบสุดจอเลย ส่วนนี่คือความเป็นจริง พอความเป็นจริงมันอยู่ต่ำกว่าความคาดหวัง ตรงกลางนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าความล้มเหลว และสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ก็คือในตรงกลางเนี่ยที่เรียกว่าความล้มเหลวอะมันจะมีจำนวนของมันที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ซึ่งตรงนี้เราไม่มีทางรู้เลยนะว่าไอ้ตัวเลขที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยมันคืออะไร เหมือนจะเป็นเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นจักรวาลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันกำหนดไว้ละแต่ทางเดียวเลยที่เราจะสามารถรู้ได้ว่าเนี่ยไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันเหลือกี่ครั้ง เรามีแต่ต้องลงมือทำมันอยู่เรื่อยๆเพราะทุกๆครั้งที่เราล้มเหลวเรากำลังค้นพบอีกหนึ่งวิธีที่มันไม่เวิร์กแล้วเมื่อไหร่ที่เราล้มเหลวมากขึ้นเรื่อยๆล้มเหลวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแก็บตรงเนี้ยมันจะลดลงแล้วเมื่อแก็บเราลดลงมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ความจริงของเราเนี่ยหรือว่าการลงมือทำของเราเนี่ยมันก็จะเข้าใกล้ความคาดหวังมากขึ้นแล้วเมื่อถึงวันหนึ่งความจริงของเรามันจะไปถึงแต่สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะเราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอในการทำอย่างให้ผิดพลาดอยู่บ่อยๆค้นพบอีกหลายพันวิธีเลยกับการทำสิ่งที่มันไม่เวิร์กเพื่อค้นพบวิธีสุดท้ายที่มันเวิร์กให้ได้นี่แหละคือความหมายที่บทความที่ผมได้มีโอกาสไปอ่านมาได้ตีความออกมาครับแล้วผมมองว่าเขาตีความออกมาได้อย่างแบบน่าสนใจมากมันทำให้เราเห็นเป็นความหวังเลยว่าเฮ้ยไอความล้มเหลวเนี่ยมันไม่ใช่การที่ว่าเรากระโดดไปทางซ้ายเลยทั้งที่ความเป็นจริงเราต้องการจะตรงไปแต่มันคือการที่เรากำลังไต่บันไดนี่แหละแต่แค่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่เราต้องการจะไปถึงต่างหากพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเราเริ่มมีแรงไฟเลยนะถ้าหากใครคนนึงเป็นคนที่มีความฝันมากเลยแต่ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังล้มเหลวคุณพลาดกับบางอย่างมากเลยพอรู้แล้วว่าเฮ้ยคุณกำลังลดระยะห่างระหว่างความจริงกับความคาดหวังนะเฮ้ยแบบเนี้ยมันเริ่มมีเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจแล้วมันเหมือนกับว่าคุณได้เก็บมายสโตนแล้วเก็บมายสโตนเปรียบเสมือนกับเช็คพอยต์เนาะเฮ้ยคุณไป1เช็คพอยต์แล้วเดี๋ยวพออนาคตล้มเหลวอีกเฮ้ยอีก1เช็คพอยต์ละมันแปลว่าเรากำลังเติบโตขึ้นไงแล้วในหนังสือเล่มหนึ่งครับ What I Wish I Knew When I Was 20 น่าจะรู้อย่างนี้ตั้งแต่อายุ20เขาก็เขียนไว้เหมือนกันว่าเรื่องของความล้มเหลวเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความสำเร็จแต่ว่าความเป็นจริงแล้วความล้มเหลวมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จต่างหากเปรียบเสมือนวงกลมความสำเร็จครับวงกลมลูกใหญ่ความล้มเหลวมันคือวงกลมลูกเล็กที่อยู่ในความสำเร็จอีกทีนึงแล้วหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องเติมลูกบอลความล้มเหลวเนี่ยเข้าไปให้เต็มพอมันเต็มเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละเมื่อนั้นความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นแต่ทีนี้เราก็ต้องมาคุยกันแบบเป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลกันก่อนว่าความล้มเหลวที่ผมหมายถึงเขาไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลวแล้วเราไม่เรียนรู้จากมันเราปล่อยผ่านนะเราจะต้องเรียนรู้จากมันด้วยซึ่งแน่นอนครับถ้าหากไอ้ความล้มเหลวนั้นมันเจ็บปวดมาก
ยังไงทุกคนจะเรียนรู้ร่างกายเรามันถูกออกแบบให้เรียนรู้จากความล้มเหลวเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับเพราะการล้มเหลวมันเจ็บปวดไงเราจึงจำมันและพอเราจำมันจึงกลายเป็นบทเรียนและพอมันกลายเป็นบทเรียนเราก็จะไม่ทำซ้ำเพราะเราไม่อยากจะเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็ต้องมีประสบการณ์ส่วนตัวนั่นแหละที่ผ่านมาที่เราล้มเหลวแล้วมันทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นมันทำให้เราเข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าให้เรากลับไปพบเจอกับบทเรียนแบบเดิมไหมถ้าเลือกได้ก็ไม่ดีกว่าถูกปะบางอย่างมันสมควรเกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเกิดขึ้นเพียงแค่ให้เราได้รู้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปสู่สเต็ปถัดไปแต่ไม่อยากเจอซ้ำละจากที่ผมได้แชร์มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องของความล้มเหลวมากขึ้นละว่าถ้าหากวันหนึ่งคุณเจอมันก็ไม่เป็นไรยอมรับมันเพราะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้คุณนั้นเติบโตได้มากขึ้นแต่ถ้าหากใครครับกำลังนั่งดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณกำลังพบเจอกับความล้มเหลวนะตอนนี้เลยแล้วคุณรู้สึกแย่มากผมมี3วิธีครับที่จะสามารถมาช่วยคุณได้ซึ่งตรงนี้ก็มันสามารถช่วยตัวผมเองได้ระดับหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะว่าในช่วงเวลานี้แหละจริงๆก็ช่วงเวลาที่อัดคลิปอยู่ผมก็มีความรู้สึกแย่ๆบางส่วนอยู่เช่นกันแล้วหวังว่าครับทั้ง3วิธีนี้เนี่ยจะมาคอยช่วยทั้งตัวผมแล้วก็ผู้ฟังทุกคนนะครับในการก้าวข้ามเรื่องราวแบบนี้ให้ผ่านผลไปได้ครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยซึ่งก็คือการยอมรับก่อนว่าคุณรู้สึกแย่ณตอนนี้นี่ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ฟังดูคลีเช่นะคลีเช่แปลว่าแบบพูดกันจำเจละเรื่องของการยอมรับก่อนแต่ว่ามันเวิร์กเสมอครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือต้องรู้เท่าทันความรู้สึกของตัวเราเองก่อนว่าณตอนนี้เรากำลังรู้สึกยังไงกันแน่เพราะถ้าหากเราปฏิเสธว่าตัวเองรู้สึกแย่เนี่ยนั่นเท่ากับว่าเราไม่พยายามที่จะเข้าใจปัญหานะแต่ถ้าหากเรารู้ว่าโอเคตอนนี้เรารู้สึกแย่แล้วเราก็จะตั้งคำถามต่อเรารู้สึกแย่เพราะอะไรพอเราเริ่มตั้งคำถามเราต้องไปหาต้นต่อแล้วว่าไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันเกิดจากอะไรคราวนี้เราจะเริ่มทำการบ้านหรือว่าทำความรู้จักกับความล้มเหลวนี้มากขึ้นหรือบางทีสถานการณ์นั้นอาจจะไม่ใช่ความล้มเหลวที่แท้จริงก็ได้นะอาจจะเป็นเพียงแค่มุมมองของเราที่มีต่อมันก็ได้นึกออกปะอย่างถ้ากรณีตัวผมเองก่อนหน้านี้ครับผมเพิ่งมีโอกาสแบบว่าโดนติเตียนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการสื่อสารมาโอเคผมรู้สึกแย่มากแต่ทีนี้ผมก็ต้องมานั่งทำความเข้าใจต่อว่าเฮ้ยอีกฝ่ายเขาติเตียนผมเนี่ยเขาติเตียนทำไมเจตนาเขาคืออะไรเขาหวังดีใช่ไหมณตอนนั้นผมอาจจะรู้สึกแย่เพราะผมรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยผมเป็นคนไม่ดีหรอแบบผมโดน attack อะไรเงี้ยแต่พอมานั่งทำความเข้าใจมานั่งเขียน journal มานั่งเขียนความรู้สึกมาทำความเข้าใจจริงๆว่าปัญหามันคืออะไรทำไมผมถึงรู้สึกแย่ทำไมผมถึงรู้สึกกลัวเวลาคนมาติเตียนพอเข้าใจแล้วพอเห็นแล้วว่าพอมานั่งตีโจทย์สถานการณ์ใหม่เปลี่ยนจากการที่ผมมองแบบว่าเรียกว่าอะไรวัตถุจากด้านเดียวเปลี่ยนไปดูอีกด้านหนึ่งบ้างเปลี่ยนไปดูอีกด้านหนึ่งบ้างมองในฝั่งเขาบ้างมองในฝั่งผู้อื่นบ้างเฮ้ยเราเริ่มเข้าใจเขาแล้วว่าทำไมเขากล้ามาติเตียนเราทีนี้แหละเราเริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นเราเข้าใจเจตนาเขาแล้วทีนี้เราก็จะรู้สึกเบาลงพอเราเบาลงเราก็จะมองว่ามันก็แอบโชคดีเหมือนกันนะที่คนเหล่านี้เขาทักเราเพราะถ้าหากเขาไม่ทักวันนึงไอ้นิสัยเนี้ยของเราก็จะเอาไปใช้กับผู้อื่นอยู่ดีนึกออกปะแล้ววันนั้นพอเป็นผู้อื่นมาทักเราเราอาจจะรู้สึกแย่มากกว่าเดิมอีกนะเขาอาจจะทักเราแบบหนักกว่าเดิมกว่ากลุ่มนี้อีกซึ่งผมเรามองว่าเนี่ยพอเรามีโอกาสได้ยอมรับความรู้สึกและพยายามทำความเข้าใจมันว่าต้นตอมาจากไหนจริงๆเราจะเข้าใจสถานการณ์ของตัวเราเองนั้นได้มากขึ้นจากนั้นมาถึงข้อที่2ซึ่งก็คือการที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เราได้ทำลงไปครับความผิดพลาดในที่นี้ก็อาจจะมีการสอดคล้องกับข้อแรกเนาะที่ว่าพอเราทำความเข้าใจมันเสร็จแล้วเราก็มาดูตามความเป็นจริงว่าอะไรคือจุดที่เราต้องแก้ไขแล้วก็อะไรคือจุดที่เราทำได้ดีอยู่แล้วทีนี้ไอ้จุดที่เราทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยเราก็เพียงแค่ต้องทำมันต่อไปแล้วก็ฟังฟีดแบ็กอีกฝ่ายเนาะโอเคอันนี้ทำได้ดีทำต่อแต่อะไรที่เราทำได้แย่ตรงนี้แหละเราจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองให้ได้ผมเข้าใจดีนะว่าถ้าหากใครบางคนพบเจอกับความล้มเหลวแล้วมันไม่เจ็บปวดจริงๆนะแบบมันไม่ทรมานใจมันไม่รู้สึกว่าตัวเองเสียบางอย่างไปเนี่ยมันยากมากเลยนะที่เราจะแบบมันยากมากที่เราจะเรียกว่าอะไรจำบทเรียนนั้นแต่ถ้าหากมันทำให้เราเจ็บปวดมากผมเชื่อเลยครับว่าไอ้บทเรียนนั้นเราจะจำมันขึ้นใจอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้แต่ละคนก็จะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปเนาะขึ้นอยู่กับว่า
เหตุการณ์ที่เราพบเจอมันทำให้เรารู้สึกร้ายแรงขนาดไหนมันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองมากขนาดไหนซึ่งอย่างตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกแย่ระดับหนึ่งแล้วกันแล้วผมก็มองว่าผมสามารถจดจำบทเรียนนี้ได้แล้วเพราะผมก็พยายามเขียนลงไปด้วยเพื่อที่จะได้จำมันได้มากขึ้นและไม่เผลอนำไปทำกับผู้อื่นพอเป็นแบบนี้แล้วจะเห็นได้ว่าผมกำลังนั่งเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองในอดีตอยู่นะแล้วถ้าหากวันหนึ่งผมยังไม่เกิดแบบตกผลึกสิ่งนี้ได้ยังไงอนาคตมันก็เกิดอีกแน่นอนแล้วถ้าหากมันใหญ่ขึ้นยังไงมันต้องมีวันหนึ่งแน่ๆที่ผมสามารถตกผลึกเรื่องนี้ได้ขึ้นอยู่กับว่านี่แหละมันขึ้นอยู่กับผมตอนนี้ ณ ปัจจุบันนี่แหละว่าผมจะสามารถเข้าใจแล้วก็ตกผลึกมันได้มากขนาดไหนหากเป็นของทุกคนครับก็ลองมาเรียกว่าทำความเข้าใจเรื่องราวที่ได้ทำผิดพลาดในอดีตดูทำความเข้าใจจริงๆนะแบบไม่พยายามเข้าข้างตัวเองหรือพยายามเข้าข้างใครมองให้เป็นกลางแล้วดูว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอะไรคือสิ่งที่ผิดอะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีและเลือกปรับใช้และเลือกพัฒนาสิ่งที่คุณมองว่ายังพัฒนาได้มากขึ้นแล้วเมื่อนั้นยังไงผมเชื่อเลยว่าถ้าหากคุณหมั่นพัฒนาจริงๆความเจ็บปวดที่คุณได้รับมามันแย่จริงๆแล้วคุณอยากแก้ไขจริงๆยังไงครับคุณจะสามารถก้าวข้ามจากความล้มเหลวในอดีตนั้นได้อย่างแน่นอนฮะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับซึ่งก็คืออย่ายอมแพ้คำว่าอย่ายอมแพ้ในที่นี้เนี่ยมันก็สามารถนำไปปรับใช้ได้กับหลายๆอย่างเนาะอย่างตัวอย่างที่ผมได้ยกของตัวเองไปมันคือเรื่องของความผิดพลาดหรือความล้มเหลวจากการสื่อสารหรือว่าจากการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแต่เรื่องของข้อสุดท้ายเนี่ยถ้าหากเราพูดเกี่ยวกับบริบทการวิ่งตามความฝันมันจะอาจจะเวิร์กกว่าถ้าเกิดผมเป็นคนหนึ่งที่มีความฝันมากเลยแต่ผมพบเลยว่าผมล้มเหลวกลับไปตัวอย่างตอนแรกเนาะว่าความล้มเหลวคือตรงกลางระหว่างความคาดหวังกับความเป็นจริงถ้าเกิดผมแบบล้มเหลวมา5ครั้งโอ้โหผมรู้สึกแย่มากเลยแต่แก๊ปนั้นมันเริ่มลดลงแล้วนะแล้วผมเลือกที่จะยอมแพ้นั่นคือผมทำให้แบบเรียกว่าอะไรไอ้ส่วนที่ผมอุตส่าห์ลดได้แล้วสูญเปล่าเลยนะเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นคีย์สำคัญมากสำหรับใครที่อยากจะวิ่งตามอะไรบางอย่างอยู่อย่ายอมแพ้ครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วมันจะมีวันหนึ่งแน่ๆที่ไอความล้มเหลวตรงกลางเนี่ยจำนวนมันจะหมดไปเพราะจำนวนมันถูกฟิกซ์ไว้แล้วแต่ฟิกซ์ในที่นี้มันถูกแบบกำหนดแล้วแต่เราแค่ไม่รู้ว่ามันคือเท่าไหร่แต่มันมีวันที่มันต้องหมดแน่ๆผมการันตีได้เลยถ้าเราหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างเป็น10ปีหรือ20ปีมันไม่มีทางเลยนะที่เราจะแบบไม่ประสบความสำเร็จกับมันเพราะว่าเราทุกวันนี้อาจจะมีความคาดหวังที่เกินจริงไปหน่อยเจอคนที่แบบสำเร็จเร็ว3ปี5ปีอันนี้คือมันเร็วมากเลยนะแต่คนสมัยก่อนเนี่ยใช้เวลานับ10ปี20ปีในการสร้างสิ่งที่ตัวเองมีขึ้นมาในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีความคาดหวังแบบนั้นเหมือนกันเราต้องมองว่าเฮ้ยเนี่ยเราล้มเหลวมาแล้วตั้งขนาดนี้ต้องไปต่อดีวะอีกนิดเดียวเนี่ยมันจะต้องเจอแน่ๆไอ้หนทางที่จะทำให้สำเร็จได้ถ้าหากยกตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะครับอย่าง J.K. Rowling นะครับผู้เขียนหนังสือ Harry Potter เขาก็ยื่นหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยให้กับสำนักพิมพ์เนาะก็โดนปฏิเสธไปหลายครั้งแต่ในท้ายที่สุดก็มีอยู่สำนักพิมพ์นึงที่รับเขาและสุดท้ายก็กลายเป็นหนังสือนิยายขายดีจนกลายเป็นหนัง Harry Potter ที่เราได้เห็นกันมีพิพิธภัณฑ์ที่อังกฤษที่ผมก็มีโอกาสได้ไปมาซึ่งก็คือเจ๋งมากหรือทอมัส เอดิสันครับผู้คิดค้นหลอดไฟเขาก็ล้มเหลวกันเป็นหมื่นครั้งแล้วเขาก็แชร์ว่าเขาไม่ได้ล้มเหลวนะแต่เขาแค่ค้นพบอีก10,000วิธีที่ไม่สำเร็จต่างหากนี่แหละนะครับมันมีตัวเลขฟิกอยู่เขาแค่ลดจำนวนไอ้แกปตรงกลางเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆจนถึงความเป็นจริงหรือว่าจนถึงความคาดหวังที่เขาได้ตั้งเอาไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นครับจากที่ผมได้แชร์มาถึงตรงนี้สำหรับใครที่มีความฝันอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณมองว่าคุณล้มเหลวมาแบบ 3-4 ครั้งแล้วให้ลองทำต่อไปครับให้คุณเพิ่มโอกาสในการล้มเหลวของคุณอยู่เรื่อยๆและเรียนรู้จากมันและพัฒนาจากมันเพราะในท้ายที่สุดคุณจะไปถึงความคาดหวังที่คุณต้องการได้อย่างแน่นอนนี่ก็เป็นอีกข้อความหนึ่งที่ผมอยากจะบอกตัวเองด้วยเพราะว่าการลง YouTube ทุกอาทิตย์เนี่ยมันถามว่ามันก็ยากไหมมันก็ยากพอสมควรนะมันก็ท้าทายเหมือนกันแต่ครับผมก็คิดในเชิงของการนี่แหละลดแกปความคาดหวังของผมกับความจริงผมกำลังทำให้มันลดลงอยู่เรื่อยๆผมไม่รู้หรอกว่าฟิกซ์ว่ามันมีจำนวนที่แบบโดนระบุไว้แล้วฟิกซ์ไว้แล้วอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมก็จะทำต่อไปเพราะรู้แน่ถ้าหากผมยึดติดกับสิ่งนี้ได้นับ3ปีหรือ5ปีมันต้องมีโอกาสบ้างแหละที่ผมจะไปถึงระดับ 100,000 ซับหรือว่าล้านซับแต่ก็จะพยายามไม่โฟกัสที่แบบสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เกินมากเกินไปเนาะให้โฟกัสที่กระบวนการมากกว่าโฟกัสว่าผมเอนจอยกับการทำคลิปไหมผมรู้สึกสนุกไหมกับการมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ทุกคนฟังจริงๆนี่ก็แบบไม่มีสคริปต์เนาะผมก็ใช้หลักการแบบชอบพูดสด
แต่ก็อยากจะเพิ่มองค์ประกอบของการถ่ายรูปแบบหนังหรือว่าแบบ B-roll ถ่ายนอกสถานที่เข้ามามากขึ้นซึ่งก็รอติดตามมากขึ้นในอนาคตนะครับก็จากที่ผมได้แชร์ไปนะครับทั้ง3หัวข้อเดี๋ยวผมมา recap หรือว่าพูดทวนให้อีกครั้งหนึ่งอย่างแรกนะครับมันคือการที่เราจะต้องยอมรับความรู้สึกของเรานะปัจจุบันก่อนอย่างที่2มันก็คือการที่เราต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวในอดีตและอย่างที่3ครับก็คืออย่ายอมแพ้เพราะท้ายที่สุดแล้วความล้มเหลวมันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์หรือว่าสถานะชั่วคราวมันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นตราบาปของคุณหรือว่าจะติดตัวคุณไปตลอดนะมันจะมีวันหนึ่งแน่ๆที่ความล้มเหลวนั้นมันจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความสำเร็จแต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณไม่ยอมแพ้นะต้องลดแกปลงมานะครับไอ้นี่คีย์สำคัญเลยเทคเอาไว้เดียวความคาดหวังความเป็นจริงตรงกลางคือความล้มเหลวลดลงมาให้ได้พอลดได้เมื่อไหร่เท่านั้นแหละครับความคาดหวังของคุณมันจะเป็นจริงอย่างแน่นอนก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้มาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าหากทุกคนชอบฟังคลิปวิดีโอที่ผมมาเล่าแบบนี้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะต้องชอบคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ